สวัสดีครับอินเนอร์ทีมไทยแลนด์ครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับอันนี้คลิปคงลงใน YouTube นะครับผมถ้าที่ลงเพราะว่าลงเพจไม่ได้อะเพราะว่าผมถูกบล็อกอยู่นะครับเป็นเพลงลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าเป็นเพลงฝรั่งจะอัพลงแต่ใน YouTube นะครับแต่เสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังไงก็ก่อนจะฟังก็รบกวนใส่หูฟังด้วยนะครับอันนี้ผมตัดสินใจแล้วนะครับจากครั้งที่แล้วก็คือได้ผลแล้วว่าเอา6นิ้วตัวที่2นะครับกับ8นิ้วเพราะว่าถ้าเอาตัวที่1มันจะลงโลเยอะครับเฟดบัคลงโลเยอะเดี๋ยวมีปัญหานะครับก็เลยอันที่1ก็เลยยกออกไปครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นรุ่นนี้แทนนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ให้ฟังก่อนนะฮะถอดตัวนะครับ8 นิ้วออกก่อนนะครับแล้วฟังแต่6 นิ้วเนาะนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับลืมบอกใช้ iPhone นะครับแปลงสัญญาณและยิงตรงเข้าคาร์ดดีขับกลางตัว 200.4 เลยนะครับเป็นชิปตัวใหม่นะฮะแล้วก็ใช้ไฟจากสวิตชิ่งครับตั้งแรงดันไว้ 13.9 โวลต์นะครับเริ่มกันเลยนะครับโอเคค่านี้ครับI'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder. I'm sending pick after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation. 'Cause baby, you're the boss at home. You don't gotta go to work, work, but you gotta put in work, work. You don't gotta go to work, work. Let my body do the work, work. We go out tomorrow, we go out tomorrow, Let's put it in motion. I'ma give you a promotion. I'll make it feel like a vacate. Turn the bed into an ocean. We don't need nobody. I just need นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับที่แอมนะครับผมเปิดเป็นไฮพาสไว้นะครับแล้วก็จูนความถี่ต่ำนะครับแค่นี้เองครับนิดเดียวคือมันมาทางนี้นะครับจูนมาทางนี้ครับนิดเดียวครับหน่อยเดียวนะครับ your body. Nothing but sheets in between us. Ain't no getting off early. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby, you're the boss at home. You don't gotta go to work, but you gotta do the work, work. You don't gotta go to work, work. Let my body do the work, work. We go out tomorrow, we go out tomorrow. นะครับก็ประมาณนี้นะครับเทปเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะผลิตออกมาครับโดยสรุปเดี๋ยวขออนุญาตปิดแอมสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะโอเคนะครับอนุญาตถอดปลั๊กนะฮะโอเคนะครับเป็นอะไหล่ตัวนอกทั้งตัวนะครับตัวนอกทั้งตัวเลยนะครับชุบถอดสายโอเคนะฮะก็เทสกันให้เห็นไปเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่มาทางSPL เต็มที่ครับมันยังมีกระเดียดไปทาง SQL บ้างนะครับแต่เน้นดังนะครับเน้นโหดสัสนะฮะเน้นเพราะนะครับอะไรเป็นของนอกทั้งตัวนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนนะครับเว้นแค่ประกอบไทยอย่างเดียวนะครับ
ส่วนเรื่องตีแบรนด์ครับว่าจะตีเป็นอินเนอร์ STL อะครับแต่ว่าตอนนี้ขอลิขสิทธิ์อยู่นะครับเพราะว่าเราใช้อะไหล่ตัวนอกของเขาทั้งตัว ถ้าเราตีแบรนด์จะเหมือนเราก๊อปแต่ถ้าไม่ตีก็ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวขอคุยกับทางเจ้าของแบรนด์ก่อน เพราะว่าใช้ไส้แบรนด์นอกอยู่2ยี่ห้อนะครับต้องขอกันทั้งคู่นะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก120x20นะครับไว้38นอกในพันนอกในนะครับเป็นไว้ทองแดงเกล็ดนอกทั้งหมด แล้วก็หัวนะครับเป็นหัวที่ไม่มีการสะท้อนของเสียงเป็นหัวกึ่งนะครับเป็นไม่โบกลางนะนี่คือกึ่งเต็มลำนะครับหัวหนึ่งแพงมากครับ2หัวก็มีกับพันนะครับแต่ว่าหัวนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมติดขัดยังไงก็ติดต่อผมหลังไมค์หรือในเฟซนะฮะขอบคุณครับ